กองทรายที่ผู้รับเหมานำมากองเอาไว้บริเวณถนนริมโขงในเขตเทศบาลตำบลบึงกาฬที่เตรียมไว้ก่อสร้างเขื่อนกั้นตลิ่งรวมถึงทรายจากริมแม่น้ำโขงก็ถูกลมพัดเข้าสู่บ้านเรือนประชาชนและร้านอาหารตามแนวริมแม่น้ำโขงนะครับขณะที่จังหวัดบึงกาฬวันนี้ท้องฟ้ามืดครึ้มและมีลมแรงส่วนเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองนครพนมเร่งตัดแต่งกิ่งต้นไม้บริเวณริมโขงในเขตเทศบาลตรวจสอบป้ายโฆษณาและเตรียมพร้อมยานพาหนะช่วยเหลือประชาชนที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบจากพายุตลอด 24 ชั่วโมงหลังจากกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศแจ้งเตือนให้พื้นที่จังหวัดนครพนมเตรียมพร้อมรับมือพายุฤดูร้อนในช่วงวันที่ 26-28 มีนาคมนี้ขณะที่ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้กับป้ายโฆษณาขนาดใหญ่บริเวณถนนสายเลี่ยงเมืองอำเภอเมืองศรีสะเกษเข้าสำรวจความแข็งแรงของป้ายนะครับเนื่องจากเกรงว่าจะได้รับผลกระทบจากแรงลมเนื่องจากบริเวณนี้เป็นพื้นที่โล่งและได้รับผลกระทบทุกปีครับหลังจากที่ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดศรีสะเกษออกประกาศเตือนให้ระวังพายุฤดูร้อนในช่วงสุดสัปดาห์นี้ครับ